การใช้จ่ายด้วยการแตะบัตรเครดิตดูเป็นเรื่องปกติที่หลายคนเคยใช้กันแต่การแตะบัตรนั้นเป็นสิ่งใหม่มากสำหรับคนที่ใช้งานในช่วงก่อนยุคปี 2000 แล้วมันทำงานอย่างไรล่ะเดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าให้ฟังการที่เรามีบัตรใบหนึ่งแล้วต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่านข้อมูลนั้นๆที่อยู่บนบัตรของเราเนี่ยก็จะมีวิธีการอ่านได้หลากหลายรูปแบบเลยทั้งการเสียบบัตรเข้าไปอ่านให้เครื่องอ่านตัวชิปที่อยู่บนบัตรของเราการรูดบัตรให้เครื่องอ่านด้วยแถบแม่เหล็กที่อยู่บนบัตรหรืออย่างเทคโนโลยีล่าสุดก็คือการแตะอ่านข้อมูลบนบัตรซึ่งบัตรหลายๆอย่างที่เราถือกันอยู่ก็ล้วนประกอบไปด้วยเทคโนโลยีเหล่านี้ทั้งนั้นเช่นบัตรเครดิตเดบิตบัตรประชาชนบัตรคีย์การ์ดหรือแม้กระทั่งสมาร์ทโฟนที่มีฟังก์ชันการแตะจ่ายงั้นเรามาเริ่มกันดูเลยว่ามีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่อยู่บนบัตร 1. แถบแม่เหล็ก Magnetic Strip เกิดขึ้นในช่วงปี 1969 โดยบริษัทที่คิดค้นก็คือบริษัท IBM โดยข้อมูลเนี่ยจะถูกบันทึกเอาไว้ในแถบแม่เหล็กที่อยู่ด้านล่างบัตรโดยเวลาใช้งานเราจะต้องรูดบัตรผ่านเครื่องอ่านเพื่อให้หัวอ่านแม่เหล็กนั้นดึงข้อมูลออกมาเช่นแถบแม่เหล็กที่อยู่ในสมุดบัญชีธนาคารในบัตรเครดิตเดบิตรุ่นเก่าๆหรือแม้กระทั่งตั๋วรถไฟบางประเทศก็มีการใช้กระดาษที่เคลือบแถบแม่เหล็กเอาไว้ด้านหลังเช่นกัน 2. บัตรที่ใช้ชิปการ์ดหรือ EMV ถูกคิดค้นโดยบริษัทฝรั่งเศสที่ชื่อว่า Carte bancaire ในปี 1986 แต่การใช้งานจริงๆนั้นเกิดขึ้นในช่วงยุคปี 90 โดยจะมีชิปสีทองฝังอยู่ในบัตรซึ่งข้อมูลที่ฝังอยู่เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ไม่คงที่โดยมันจะสร้างรหัสที่เราเรียกกันว่ารหัสพันธุกรรมใหม่ทุกครั้งที่เราใช้งานโดยจะต้องเสียบเข้าเครื่องอ่านและรอให้ชิปเข้ารหัสข้อมูลก่อนถึงจะเอาข้อมูลนั้นส่งไปที่ธนาคารแต่บัตรที่มีชิปนี่เองก็มีการถูกใช้ในบัตรหลายๆรูปแบบเช่นบัตรประชาชนของเราก็มีชิปสีทองที่ติดมากับบัตรด้วยเช่นกัน 3. Contactless หรือบัตรแบบแตะจะใช้คลื่นวิทยุ NFC ในการสื่อสารเพียงแค่การแตะบัตรใกล้ๆเครื่องอ่านก็สามารถสื่อสารข้อมูลทางธุรกรรมได้อย่างรวดเร็วทำให้ไม่ต้องเสียบหรือรูดบัตรกันอีกต่อไปเช่นบัตรเครดิตรุ่นใหม่ๆบัตรสำหรับเข้ารถไฟฟ้าคีย์การ์ดตามประตูห้อง Apple Pay Google Pay หรือ Samsung Pay ที่อยู่บนโทรศัพท์ของเราโดยวันนี้เราจะมาดูลึกลงไปในเทคโนโลยีการแตะจ่ายโดยเฉพาะเลยเพราะว่าดูเป็นเทคโนโลยีที่ใช้กันแพร่หลายมากๆและมีแนวโน้มการใช้งานต่อเนื่องในอนาคตอันที่จริงที่จีนก็เริ่มมีการสแกนจ่ายด้วยฝ่ามือแต่ก็ดูจะเป็นไปได้ยากสำหรับในหลายๆประเทศซึ่งก็เลยคิดว่ายังไงเทคโนโลยีการแตะจ่ายก็ยังคงเป็นมาตรฐานการใช้จ่ายที่ทั่วโลกใช้กันอย่างที่เกริ่นไปว่าเรามีการใช้สิ่งที่เรียกว่า NFC ซึ่งเป็นสับเซตหนึ่งของคำว่า RFID แล้วสองคำนี้คืออะไรล่ะก็ต้องมาดูคำใหญ่ก่อนว่า RFID Radio Frequency Identification จะใช้คลื่นวิทยุหรือ Radio Frequency เนี่ยในการส่งข้อมูลซึ่งมันจะแบ่งออกเป็น2แบบก็คือแบบ Active ที่มีแบตเตอรี่ในตัวและแบบ Passive ที่ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวโดยจะอาศัยพลังงานจากเครื่องอ่านแทนแต่ RFID นั้นสามารถอ่านได้ในระยะไกลมากตั้งแต่หลักเซนติเมตรไปจนถึงหลักหลายเมตรเลยทีเดียวซึ่งเราอาจจะเคยเห็นเทคโนโลยีเหล่านี้ในพวกป้ายราคาของสินค้าแพงๆในห้างที่เวลาเราเดินออกไปที่ประตูแล้วจะมีเสียงปี๊ดปี๊ดปี๊ดนั่นแหละแต่การอ่านได้ในระยะไกลหลายเมตรเนี่ยการที่จะมาฝังอยู่ในบัตรเครดิตก็ดูจะเป็นสิ่งที่ไม่ปลอดภัยบัตรเครดิตก็ถูกอ่านได้อย่างสบายเลยสิเพราะฉะนั้นมันเลยมีเทคโนโลยีใหม่ที่เราเรียกกันว่า NFC Near Field Communication เป็นสับเซตของคำว่า RFID อีกทีซึ่งเป็นเทคโนโลยีการสื่อสารระยะใกล้ที่พัฒนาต่อจาก RFID โดยระยะอ่านข้อมูลจะอยู่แค่ประมาณ4เซนติเมตรหรือใกล้กว่านั้นซึ่งก็ออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยทางธุรกรรมเพราะต้องใช้ในระยะใกล้มากๆถึงจะสื่อสารกันได้โดยเจ้า NFC นี้เองเนี่ยจะใช้คลื่นความถี่อยู่ที่ 13.56 เมกะเฮิรตซ์โดยที่เครื่องอ่านหรือ reader จะสร้างสนามแม่เหล็กความถี่สูงและบัตรหรือมือถือที่มีเทคโนโลยี NFC เนี่ยจะเหนี่ยวนำสนามแม่เหล็กนี้เกิดเป็นกระแสไฟฟ้าอ่อนๆขึ้นในตัวเองโดยกระแสไฟฟ้านี้จะให้พลังงานกับวงจรของ NFC ที่อยู่ในบัตรและส่งข้อมูลสื่อสารกลับไปยังเครื่องอ่านโดยบัตรพวกนี้จะเก็บข้อมูลเอาไว้ในชิปหรือ memory และส่งให้กับเครื่องอ่านได้โดยไม่ต้องมีแหล่งพลังงานในตัวเองซึ่งสะดวกสบายต่อการใช้งานมากเราจึงเรียกบัตรพวกนี้ว่าเป็น passive device
คือเป็นอุปกรณ์ที่สามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้จากอุปกรณ์ตัวอื่นโดยมันจะสร้างกระแสไฟฟ้าจากการเหนี่ยวนำทางไฟฟ้าหรือเรียกกันว่า electromagnetic induction โดยที่เจ้าตัวเครื่องอ่านจะมีขดลวดทองแดงอยู่ซึ่งจะส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่สูงเกิดเป็นสนามแม่เหล็กรอบๆขดลวดซึ่งมันสามารถอธิบายได้เหมือนกับการทดลองของฟาราเดย์ที่เขานั้นใช้แท่งแม่เหล็กสอดเข้าออกระหว่างขดลวดทองแดงที่เรียกกันว่าโซเลนอยด์ทำให้ขดลวดนั้นเกิดการเหนี่ยวนำทางไฟฟ้าและสร้างกระแสไฟฟ้าขึ้นนั่นเองกล่าวคือการเปลี่ยนแปลงของ magnetic flux ที่เป็นหน่วยวัดปริมาณแม่เหล็กทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ electric current ตามมาง่ายๆก็คือพลังแม่เหล็กที่เปลี่ยนแปลงก็จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นโดยที่ในบัตรนั้นเมื่อเราผ่าออกมาเราจะเห็นมีขดลวดทองแดงซึ่งขดลวดทองแดงดังกล่าวก็คือขดลวดที่เอาไว้เหนี่ยวนำทางไฟฟ้าและก็ยังเป็นเสาอากาศให้กับบัตรไปในตัวด้วยและอีกส่วนหนึ่งก็คือหัวใจหลักของบัตรอยู่ตรงชิปสีทองๆที่เราเห็นกันคือส่วนของชิปที่ประกอบไปด้วยเมมโมรีและวงจรของบัตรสำหรับไว้เก็บข้อมูลบัตรและประมวลผลในการส่งข้อมูลออกไปทางแอนเทนาหรือเสาอากาศของบัตรนั่นเองและเมื่อกระแสไฟฟ้านี้ถูกสร้างแล้วเจ้าตัวชิปที่อยู่ในบัตรก็จะทำงานเหมือนกับถูกเสียบไฟเอาไว้เลยแล้วมันก็จะทำหน้าที่ส่งคลื่นวิทยุความถี่ต่างๆออกมาโดยที่ตัว receiver ก็จะแปลงความถี่ดังกล่าวเป็นสัญญาณดิจิตอลที่เรียงกันเป็น binary pattern โดยคลื่นตรงนี้เองเนี่ยจะมาในรูปแบบของ load modulation เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้พลังงานที่สูงเกินไปแทนที่ตัวบัตรเองเนี่ยจะสร้างคลื่นวิทยุออกมาใหม่แต่เจ้าตัว NFC เนี่ยจะเล่นกับสนามแม่เหล็กที่ leader นั้นปล่อยออกมาซึ่งพลังงานที่มันผลิตได้จากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของ leader นั้นไม่เพียงพอต่อการสร้างคลื่นวิทยุออกมาใหม่ดังนั้น load modulation จะเข้ามามีบทบาทในการส่งข้อมูลกลับไปยังตัว leader โดยหลังจากที่ antenna หรือเสารับสัญญาณของบัตรรับคลื่นวิทยุจากตัว leader มาแล้วก็จะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าผ่านเข้าสู่ตัวทรานซิสเตอร์ที่อยู่ตรงจุดส่งสัญญาณของบัตรขั้นเรื่องวิธีการทำงานของทรานซิสเตอร์กันดีกว่าโดยทรานซิสเตอร์นั้นเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ควบคุมกระแสไฟฟ้ามันจะทำหน้าที่เหมือนสวิตช์หรือมันอาจจะเป็นแอมพลิฟายเออร์ก็ได้โดยจะมีการป้อนกระแสไฟฟ้าเล็กๆเข้าที่ขา B หรือขาเบสซึ่งมันจะสามารถควบคุมกระแสไฟฟ้าที่ใหญ่กว่าที่ขาอิมิเตอร์และขาคอลเลกเตอร์ได้ทำให้มันมีความสำคัญในวงจรอิเล็กทรอนิกส์มากๆโดยที่เมมโมรีของบัตรจะเปลี่ยนโหลดก็คือโหลดของวงจรภายในบัตรเนี่ยให้กลายเป็นสนามแม่เหล็กที่ลีดเดอร์สามารถตรวจจับได้โดยถ้าบัตรต้องการจะส่งเลข1มันจะโหลดวงจรด้วย Data Stream แบบ High และเปิดการทำงานของทรานซิสเตอร์ซึ่งจะทำให้เกิดคลื่นที่ส่งกลับมาที่มี Amplitude สูงเราจะเรียกกันว่า High Backscatter แต่ถ้าบัตรต้องการส่งเลข0มันจะโหลดวงจรด้วย Data Stream แบบ Low และทรานซิสเตอร์ก็จะเข้าสู่โหมด Off State ก็คือคลื่นที่ส่งกลับมาเนี่ยจะมี Amplitude ที่ต่ำลงเราจะเรียกกันว่า Middle Backscatter แต่เจ้าตัวบัตรเองเนี่ยจะส่งคลื่นกลับมาตลอดเวลาซึ่งก็ดูจะเป็นเรื่องยากที่เครื่องอ่านจะจับจุดถูกว่าตรงไหนคือจุดเริ่มต้นในเจ้าตัว Memory นี้เองเนี่ยจะมีแพทเทิร์นอยู่แพทเทิร์นหนึ่งที่จะบอกว่าอันนี้คือจุดเริ่มต้นซึ่งตัวบัตรเนี่ยจะวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆและเครื่องอ่านก็จะเห็นว่าตรงนี้มี beginning pattern ซึ่งจะทำให้เครื่องอ่านรู้ได้เลยว่าอันนี้คือจุดเริ่มต้นของข้อมูลเซตนี้โดยข้อมูลที่จะส่งไปนั้นก็คือเลขบัตรของเราเจ้าตัวเครื่องอ่านเองเนี่ยส่วนใหญ่จะมี point to point encryption software ใส่ติดมากับตัวมันอยู่แล้วโดยมันจะทำหน้าที่แปลงเลขบัตรของเราเป็น secret token ซึ่งเป็นโทเค็นที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่โดยแต่ละการจ่ายเงินเนี่ยก็จะมีโทเค็นที่แตกต่างกันออกไปเพื่อปกป้องข้อมูลบัตรของเรานั่นเองโดยมันจะส่งให้กับเซิร์ฟเวอร์ของธนาคารแล้วเซิร์ฟเวอร์ของธนาคารก็จะแปลงโทเค็นเหล่านั้นให้กลายเป็นเลขบัตรของเราเพื่อทำการอนุมัติการจ่ายเงินอีกทีแต่จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้จบสายตรงในด้านของ IT หรือ Cyber Security เพราะฉะนั้นใครพอจะมีความรู้เรื่อง point to point encryption software เนี่ยก็อาจจะสามารถเสริมข้อมูลในคอมเมนต์ได้นะครับแต่ในความสะดวกก็แลกมากับความน่ากลัวเช่นกันตามที่เห็นในข่าวหลายๆครั้งว่ามีผู้ร้ายแอบเอาเครื่องอ่านบัตรเครดิตเนี่ยแอบแตะที่กระเป๋าของเหยื่อในเวลาที่มีคนหนาแน่นอย่างบนรถไฟฟ้าผู้ร้ายจึงสามารถแอบใช้งานบัตรเครดิตของเราได้โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยทีเดียวและถ้ารายการใช้จ่ายไม่ได้มีมูลค่าสูงมากบัตรของเราก็ไม่ต้องการการใส่พินหรือการเซ็นเลยเราจึงต้องมีวิธีป้องกันกันซึ่งจากที่ผมหามาก็
มีวิธีป้องกันอยู่ประมาณ 4 รูปแบบ 1 ก็คือเปิดใช้งาน contactless payment เฉพาะตอนที่เราจ่ายเงิน แต่ก็คงไม่มีใครเปิดปิดการใช้งาน contactless payment กันบ่อยๆหรอกมันดูยุ่งยากก็เลยคิดว่าอย่างที่2เนี่ยจะดูดีกว่าก็คือการเก็บบัตร contactless ไว้ในซองป้องกันแบบ RFID block ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีขายทั่วไปในออนไลน์ 3. ตั้งค่ามือถือให้ยืนยันตัวตนก่อนแตะจ่ายถ้าเป็นแบบ mobile wallet หรือ 4 ก็คือการตรวจสอบรายการใช้จ่ายเงินบ่อยๆเนี่ยอันนี้ปลอดภัยแน่นอนสำหรับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้จริงๆเรื่อง load modulation หรือพวก NFC RFID ต่างๆเนี่ยมีเนื้อหาที่ค่อนข้างลึกอยู่มากอาจถึงขั้นมีการคำนวณกันเลยทีเดียวแต่สำหรับคนทั่วไปแล้วเราไม่จำเป็นต้องพูดถึงให้มันปวดหัวเปล่าๆหรอกเอาให้เข้าใจวิธีการทำงานของมันและมองเห็นช่องโหว่ได้ดีขึ้นและมีวิธีป้องกันภัยหลากหลายรูปแบบที่อาจเกิดขึ้นได้ยังไงถ้าอยากรู้สาระทางวิศวะเพิ่มเติมก็ลองติดตามคลิปถัดๆไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับขอบคุณครับ